ประเทศจีนสะสมเสบียงอาหารเอาไว้จำนวนมหาศาลขนาดที่สามารถเอาไว้เลี้ยงประชากร 1,400 ล้านคนของเขาให้อยู่รอดแบบนับ10 ปีได้เลยจีนรู้อะไรเขาทำแบบนี้ทำไมและอีกประเด็นหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังทำสงครามการค้ากับจีนสิ่งที่จีนจะตอบโต้กลับก็คือจะกีดกันการค้าสหรัฐอเมริกาเหมือนกันก็คือจะไม่ซื้ออาหารจากสหรัฐอเมริกาณจุดนี้ไทยอาจจะได้ประโยชน์นะคะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คืออาจจะทำให้เกิดวิกฤตอาหารวิกฤตความหิวโหยในอเมริกาและชาติตะวันตกได้ค่ะสนับสนุนข้อมูลวันนี้กันได้ที่ QR Code นี้หรือจะสนับสนุนกันโดยวิธีการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราไปดูกันเลยค่ะดูให้จบคุณฟินทรายฟินกับช่องทราย Money Monsterสงครามการค้าที่สหรัฐอเมริกาบอกว่าจะสาดใส่จีนนั้นมันไม่ใช่ครั้งแรกใครๆก็รู้โลกรู้จีนรู้โดยเฉพาะจีนนั้นรู้ดีเลยว่าผลกระทบและความพังพินาศที่จะตามมาจากสงครามการค้ามันเป็นยังไงอย่างวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่เกิดขึ้นอยู่ในจีนตอนนี้และยังไม่ฟื้นเลยส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากสงครามการค้าครั้งแรกที่โดนัลด์ทรัมป์เคยยิงใส่เอาไว้และแน่นอนว่าจีนเจ็บจำและคงจะไม่ทำตัวเองให้กลับไปเจ็บซ้ำอีกหนึ่งสิ่งที่จีนเตรียมตัวมาอย่างดีก็คืออาหารค่ะจุดยุทธศาสตร์ปากท้องเนี่ยแหละเรามาดูกราฟนี้กันนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงที่เกิดสงครามการค้าเมื่อครั้งแรกคราวที่แล้วนี้ทำให้เส้นนี้3 เส้นนี้มันตั้งชันขึ้นมาค่ะซึ่งไอ้เส้นที่ตั้งชันขึ้นมานี้บ่งบอกปริมาณอาหารที่จีนเก็บสะสมเอาไว้ในเสบียงจำนวนมหาศาลไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมากกว่า200 ล้านตันธัญพืชเกือบ150 ล้านตันข้าวมากกว่า100 ล้านตันและเมล็ดถั่วเหลืองอีกเกือบ50 ล้านตันที่มาข้อมูลมันอาจจะแปลกสักหน่อยนะคะเพราะว่าข้อมูลที่ทรายได้มานี้เป็นตัวเลขจากกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกา United States Department of Agriculture ค่ะก็เลยบอกกันตามตรงว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้อมูลที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกานี้ซึ่งเป็นข้อมูลของจีนจะเป็นตัวเลขที่จริงหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆจีนเก็บสะสมเสบียงเอาไว้ค่ะซึ่งเสบียงอาหารที่เยอะมากขนาดนี้จีนเก็บเอาไว้ทำไมเก็บเอาไว้ทำอะไรเขารู้อะไรหรือจีนกำลังเตรียมการจะทำอะไรแต่ที่แน่ๆการที่จีนเก็บกักตุนอาหารไว้มากขนาดนี้เขาเรียกว่า food security หรือความมั่นคงทางอาหารจุดยุทธศาสตร์ปากท้องของประชาชนนะคะเพราะการที่ประเทศหนึ่งมีความมั่นคงทางอาหารมากขนาดนี้มันก็จะทำให้ประเทศจีนสามารถที่จะทำให้ประชากร 1,400 ล้านคนของเขามีชีวิตอยู่รอดไปได้ต่อให้จะต้องตัดขาดออกจากประเทศไหนหรือแม้แต่จะต้องเข้าสู่ภาวะสงครามก็ตามทีนี้เรามาดูเรื่องสงครามการค้ากันต่อค่ะว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาจะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่ประเทศจีนขั้นต่ำ 60% แบบที่บอกไว้สิ่งที่จีนจะทำเพื่อตอบโต้กลับก็คือกีดกันการค้าของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันค่ะซึ่งสิ่งที่จีนจะกีดกันใส่สหรัฐอเมริกานั้นดูจะเป็นอาวุธที่เรียกว่าร้ายแรงก็ได้นะคะก็คืออาหารจีนจะไม่ซื้ออาหารก็คือไม่นำเข้าอาหารจากสหรัฐอเมริกาค่ะและการที่จีนจะไม่นำเข้าอาหารจากสหรัฐอเมริกามันคือจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาเดินทางเข้าสู่วิกฤตราคาอาหารได้มาถึงตรงนี้ฟังดูงงๆไหมคะว่าถ้าจีนจะไม่ซื้ออาหารจากอเมริกาแล้วทำไมอเมริกาจะต้องเข้าสู่วิกฤตราคาอาหารคำตอบและขั้นตอนมันเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวทรายจะไล่เลียงและอธิบายให้ฟังเรามาดูกันก่อนว่าจีนเนี่ยเขามีอำนาจในการซื้อหรือว่านำเข้าอาหารมากขนาดไหนโอเคสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศ the biggest consumer ก็คือเป็นผู้บริโภคขนาดใหญ่ที่สุดของโลกแต่ประเทศจีนเป็นประเทศที่นำเข้าอาหารมากที่สุดของโลกค่ะซึ่งอำนาจในการนำเข้าอาหารของจีนนะคะ USDA บอกว่าประเทศจีนคือผู้นำเข้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดของโลกโดยการนำเข้าอาหารมาเลี้ยงประชากร 1,400 ล้านคนของเขามูลค่าตกปีละ 140,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและสหรัฐอเมริกาก็คือผู้ส่งออกอาหารให้ประเทศจีนเป็นอันดับ4ของโลกเลยค่ะและแน่นอนว่าการที่ประเทศจีนหรือว่าคน 1,400 ล้านคนนะจะเปลี่ยนใจฉันไม่ซื้ออาหารเจ้านี้แล้ว 1,400 ล้านคน
มันก็จะทำให้มูลค่าการซื้อขายนะคะมันโยกย้ายจากฝั่งอเมริกาและฝั่งยุโรปรวมๆกันเนี่ยในระยะยาวมันจะทะลุ1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแน่นอนถ้าอย่างนั้นคำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าเกิดว่าจีนหันหลังย้ายร้านไม่ซื้อจากสหรัฐอเมริกาแล้วสิ่งที่จะเกิดตามมาภาพที่เราจะเห็นคืออะไรอย่างแรกเลยนะคะชาวนาค่ะเกษตรกรฟาร์มเมอร์ของสหรัฐอเมริกาก็จะถูกทิ้งไปด้วยค่ะสิ่งนี้เนี่ยถ้าจะเล่าให้เห็นภาพนะคะมันจะทำให้ราคาอาหารในประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงชาติตะวันตกเนี่ยมันจะฉายภาพเหมือนกันเกิดคลื่นสึนามิค่ะคลื่นสึนามิเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยน้ำทะเลอ่ะมันก็จะหายไปใช่ไหมคะมันจะถดหายไปชื้อและในเวลาที่เราไม่ทันตั้งตัวแบบเร็วมากๆน้ำที่มันหดหายไปเนี่ยค่ะมันจะโถมกลับมาเป็นคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่แล้วก็ซัดเข้าฝั่งทำลายให้ชายฝั่งมันพังพินาศไปนั่นคือสึนามิใช่ปะส่วนราคาอาหารของสหรัฐอเมริกามันจะเป็นทรงนั้นทรงแบบเดียวกันค่ะเพราะผลจากการที่จีนทิ้งตลาดอาหารของสหรัฐอเมริกาเอาระยะสั้นก่อนนะระยะสั้นมันจะทำให้ราคาอาหารในสหรัฐอเมริกาตกลงค่ะเอ้าราคาอาหารลงก็ดีดิจะได้มีตังค์ซื้อมากขึ้นมันเป็นระยะสั้นมาดูกันต่อเพราะว่าการเติบโตของอุตสาหกรรมอาหารของสหรัฐอเมริกาถ้าจีนเขาถอยออกไปมันจะหดตัวค่ะมาดูกราฟนี้ของ Bloomberg ซึ่งบอกว่าการเติบโตภาคเกษตรในชาติตะวันตกจะติดลบ 12.3% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าถ้าเกิดว่าจีนไม่ซื้อนะคะแล้วพอถ้าเกิดว่าอยู่ๆจีนจะไม่ซื้อราคาสินค้าเกษตรอาหารในสหรัฐอเมริกามันจะตกลงยังไงตกลงเร็วแบบไหนมันก็เพราะว่าสินค้าการเกษตรมันเน่าเสียได้ใช่ไหมคะแล้วสินค้าการเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบธัญพืชเป็นเนื้อเป็นอะไรก็ตามที่สหรัฐอเมริกาผลิตออกมาที่ตั้งใจว่าจะส่งออกไปให้จีนนะคะซึ่งเยอะมากๆด้วยนะมันก็จะเน่าเสียไอ้ตรงนี้แหละที่จะเป็นส่วนที่ทำให้มันมีซัพพลายล้นในตลาดค่ะราคามันก็จะร่วงลงอย่างรวดเร็วแล้วพอราคาสินค้าเกษตรมันร่วงลงอย่างรวดเร็วมันก็จะทำให้ราคาขายไม่คุ้มกับราคาผลิตมันก็จะทำให้เกษตรกรจำนวนหนึ่งเลยนะคะที่ไม่สามารถทนรับการขาดทุนครั้งใหญ่อย่างรวดเร็วนี้ได้ก็จะทำให้เกษตรกรส่วนหนึ่งเลยที่ตัดสินใจปิดฟาร์มค่ะเลิกขายและสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นก็คือการปรับตัวใช่ไหมคะจีนไม่ซื้อสินค้าล้นเกษตรกรจำนวนหนึ่งต้องเลิกขายเลิกผลิตแล้วเมื่อเกษตรกรจำนวนหนึ่งตัดสินใจเลิกผลิตปิดฟาร์มสิ่งที่จะตามมาก็คือพื้นที่การเพาะปลูกพื้นที่การผลิตสินค้าการเกษตรและอาหารมันก็จะลดลงก็จะทำให้ปริมาณอาหารมันลดลงเป็นการปรับตัวทางเศรษฐศาสตร์ดังนั้นเราจะคุยกันถึงภาพผลกระทบที่เกิดขึ้นระยะกลางบ้างล่ะก็คือเมื่อเกษตรกรตัดสินใจปิดตัวพื้นที่การเกษตรอะไรใดๆมันก็จะน้อยลงแล้วหลังจากนั้นอย่าลืมว่าสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกเนี่ยตัดสินใจที่จะกีดกันการค้าใส่จีนแล้วก็อาจจะเป็นประเทศพันธมิตรของจีนอื่นๆด้วยนะมันก็จะทำให้ปริมาณอาหารในชาติตะวันตกในสหรัฐอเมริกาน้อยลงแต่ไม่ได้สามารถที่จะไปนำเข้าอาหารจากจีนหรือจากประเทศอื่นๆได้มันก็เลยจะเกิดภาวะที่บังคับไกลๆนะว่าคนในสหรัฐอเมริกาและคนในชาติตะวันตกจะต้องซื้อขายอาหารที่ผลิตกันเองในภูมิภาคเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่ามันแพงกว่านำเข้าค่ะแพงกว่านำเข้าตอนก่อนที่จะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่เขานะคะมันจะแพงเพราะว่า 1. ค่าแรงในตะวันตกก็แพงกว่าต้นทุนในตะวันตกก็แพงกว่าและ 2 ก็คือเพราะว่าพื้นที่เพาะปลูกการเกษตรมันลดลงไงคะพอพื้นที่มันลดลงมันก็ทำให้เพาะปลูกได้น้อยลงปริมาณอาหารมันก็ลดลงราคาอาหารมันก็เลยจะแพงขึ้นทีนี้พูดถึงพื้นที่การเกษตรปิดตัวปิดฟาร์มลดลงมันยังไม่เห็นภาพเพราะว่ามันยังไม่เห็นตัวเลขมาเดี๋ยวทรายจะพาไปดูตัวเลขกันค่ะว่าไอการปิดฟาร์มที่ทรายพูดถึงไปนี้มันจะร้ายแรงแค่ไหนพอดีว่า Visual Capitalist เขาทำสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะข้อมูลจาก US China Business Council รายงานนะคะว่าอุตสาหกรรมในสหรัฐอเมริกาที่มันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะซัพพอร์ตหรือว่าสนับสนุนการส่งออกสินค้าจากสหรัฐอเมริกาไปจีนนั้นมันเยอะขนาดไหนมูลค่ามันขนาดไหน
และมีตำแหน่งงานที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมการส่งออกไปจีนเนี่ยมากขนาดไหนแต่ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพูดถึงอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบเฉพาะแค่อาหารละกันนะคะอันดับหนึ่งเลยอุตสาหกรรมส่งออก Oil Seed and Grain นะคะน้ำมันเมล็ดพืชและธัญพืชมูลค่าถึง 18,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะตำแหน่งงานในนี้มากถึง 178,736 ตำแหน่งต่อมาอุตสาหกรรมส่งออกเนื้ออเมริกาก็ดีมากอยู่เหมือนกันนะเป็นอันดับ3ค่ะมูลค่าส่งออกเนื้อเนี่ยไปจีนนะสูงถึง 4,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐจำนวนตำแหน่งงานในนี้คือ 32,396 ตำแหน่งต่อมาอุตสาหกรรมพวกผลิตพืชผลค่ะเป็นอันดับ6นะคะอุตสาหกรรมนี้มูลค่าสูงถึง 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐมีจำนวนตำแหน่งงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ 28,391 ตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจีนบอกว่าไม่ซื้ออาหารจากสหรัฐอเมริกาแล้วมูลค่าอุตสาหกรรมที่ใจว่ามารวมถึงตำแหน่งงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ที่คอยซัพพอร์ตว่าจะต้องทำอาหารส่งไปขายที่จีนมันก็ไม่จำเป็นต้องมีแล้วใช่ไหมคะตัวเลขที่ใจเล่ามาตรงนี้แหละที่มันขยายความรุนแรงของคำว่าปิดฟาร์มส่วนที่ใจเกริ่นไปตอนเปิดคลิปว่าจากภาวะนี้มันจะทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์ก็เพราะว่าก็ถ้าเกิดว่าจีนจะไม่ซื้ออาหารจากสหรัฐอเมริกาผลประโยชน์มันก็จะไปตกอยู่ที่ภูมิภาคอื่นค่ะเพราะว่าจีนก็จะนำเข้าอาหารจากลาตินอเมริกาแอฟริการัสเซียเอเชียซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไทยแลนด์ด้วยนั่นแหละอีกหนึ่งภาพชัดเจนนะคะที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ G7 จะเสียผลประโยชน์จากการที่จีนไม่ไปซื้ออาหารแล้วนั้นไอ้ผลประโยชน์จาก G7 ก้อนนี้มันก็จะจึงตกลงมาอยู่ที่กลุ่ม BRICS ค่ะก็คือกลุ่มประเทศที่ใจว่าไปเมื่อกี้นะคะแล้วมันก็จะทำให้ผลที่ตามมาก็คือ BRICS ก็จะสามารถพึ่งพารายได้ในการส่งออกไปสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกน้อยลงนั่นเองถ้างั้นเรามาดูเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกากันต่อดีกว่าค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเงินเฟ้ออาหารขึ้นเงินเฟ้อเยอะกว่านี้ในสหรัฐอเมริกาสภาพของประชาชนผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาเขาจะเป็นยังไงพอดีว่าทรายเปิดโซเชียลมีเดียแล้วก็เจอคลิปของผู้หญิงคนนี้นะคะที่เขาแชร์ลงโซเชียลมีเดียเขาว่าค่าครองชีพของเขาเนี่ยในสหรัฐอเมริกาสูงขึ้นถึง4เท่าแล้วนะจ๊ะเธอบอกว่าเธอยังมีเงินจ่ายค่าผ่อนบ้านก็จริงแต่ไอ้เงินที่จะมาใช้จ่ายตลอดทั้งเดือนอะแทบจะไม่เหลือแบบไปตลอดทั้งเดือนเธอจะต้องมานั่งเลือกว่าจะจ่ายบินไหนก่อนจ่ายบินไหนหลังหรือว่าจะเอาเงินไปจ่ายอะไรดีระหว่างอาหารหรือว่าของที่จะเอามาใช้ในบ้าน My mortgage gets paid every month, but it's not at the first of the month. It's definitely at the end of the month. My bills are getting paid, but I'm falling behind every single day because I have to pick and choose which bills to go behind on so I have groceries in my house. ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า food inflation หรือเงินเฟ้ออาหารในสหรัฐอเมริกามันเคยเกิดขึ้นแล้วจริงๆมันก็เคยเกิดขึ้นกับหลายๆภูมิภาคทั่วโลกนะแต่ในสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าแรงและมันก็ยังไม่ได้หายไปเรามาดูชาร์ตนี้ค่ะเหมือนจะน่ารักนะเห็นว่าปี 2022 food inflation เงินเฟ้ออาหารในสหรัฐอเมริกาขึ้นไปสูงสุดถึง 9.9%เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ CPI หรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคในสหรัฐอเมริกามันขึ้นไปสูงสุดถึง 11% และที่จะยกตัวอย่างชาร์ตนี้เพราะว่าตอนนั้นที่เกิดขึ้นน่ะเงินเฟ้ออาหารมันขึ้นไปสูงได้ขนาดนั้นก็เพราะว่าเกิดโควิดขึ้นค่ะซึ่งช่วงเวลาที่เกิดโควิดมันก็สามารถที่จะเป็นภาพ copy paste มาอธิบายกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ก็คือถ้าจีนไม่ซื้ออาหารจากสหรัฐอเมริกาแล้วชาวนาของสหรัฐอเมริกาตัดสินใจที่จะปิดฟาร์มลงแบบนี้นะเพราะว่าไอ้เงินเฟ้ออาหารในสหรัฐอเมริกาไอ้แท่งแครอทที่มันขึ้นไปสูงถึง 9% มันขึ้นมาสูงได้ขนาดนี้เพราะว่าตอนโควิดเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเขาอัดเงินเข้าระบบเยอะคือพิมพ์เงินใส่เข้าไปในระบบเยอะแต่ตอนนั้นอย่าลืมว่าล็อกดาวน์จ้าล็อกดาวน์มันทำให้การเพาะปลูกไม่ได้ปริมาณอาหารมันก็เลยน้อยซัพพลายก็คืออาหารมันน้อยแต่ปริมาณเงินในระบบมันเยอะมันไม่พอดีกันมันก็เลยทำให้ราคาอาหารพุ่งกระฉูดขนาดนั้นตอนช่วงโควิดและนี่ก็จะสะท้อนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็คือ
ถ้าจีนจะไม่ซื้ออาหารจากสหรัฐอเมริกาจะทำให้เกษตรกรหรือว่าชาวนาในสหรัฐอเมริกาจะต้องปิดฟาร์มลงพอปิดฟาร์มลงแล้วพื้นที่การเกษตรก็จะน้อยลงพอพื้นที่การเกษตรน้อยลงมันก็ไม่ต่างอะไรจากตอนล็อกดาวน์หรอกเพราะว่าปริมาณอาหารที่ผลิตได้มันก็จะน้อยลงและจะทำให้ราคาอาหารในสหรัฐอเมริกาสูงขึ้นก็จะเกิดเงินเฟ้ออาหารขึ้นได้อีกครั้งค่ะและเชื่อไหมว่าราคาอาหารที่แพงคนหิวความหิวมันจะนำพามาซึ่งความรุนแรงที่คาดเดาได้ยากแล้วมันก็เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาหลายครั้งซึ่งครั้งนี้ถ้าเกิดว่าราคาอาหารมันแพงจัดๆเราอาจจะได้เห็นความรุนแรงหรือวิกฤตราคาอาหารที่มันจะกระทบกับเศรษฐกิจและการเงินของสหรัฐอเมริกาและถ้าเกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐอเมริกามันก็คือทั้งโลก